โทโมยะ นางาเซะหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆยุค 2000 กับลุคปัจจุบันที่เซอร์ขึ้นจนจำแทบไม่ได้หลังจากทำรักแรกเดอะซีรีส์มาหลายตอนนะครับก็มักจะมีชื่อของคนคนหนึ่งมาปรากฏตัวอยู่ในคอมเมนต์อยู่เสมอนะหลายๆคนนั้นจะติดภาพพระเอกสุดหล่อวัวตายควายล้มทำหน้าเครียดก็ยังหล่อทำหน้าทาเลนต์ก็ยังหล่อในละครก็หล่อร้องเพลงก็เพราะอีกซึ่งเอาจริงดูเหมือนว่าภาพของการเป็นพระเอกละครนั้นจะเป็นภาพจำสำหรับสาวๆหนุ่มๆชาวไทยมากกว่าการเป็นนักร้องเป็นไอดอลของเขาซะอีกนะครับโทโมยะ นางาเซะนั่นเองโทโมยะนั้นเป็นอีกหนึ่งในปกนิตยสารญี่ปุ่นในยุคนั้นที่มักจะขึ้นปกนะครับควบคู่ไปกับหนุ่มหล่อคนอื่นๆที่โด่งดังในไทยซึ่งปัจจุบันเรื่องราวของโทโมยะนั้นก็อาจจะเงียบหายไปเพราะว่าเขานั้นตัดสินใจลาออกจากวงการบันเทิงไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตอย่างอินดี้ตามสไตล์ของเขาซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งไม่รู้ว่าผมได้ยินมาจากไหนนะแต่เคยได้ยินว่าโทโมยะนั้นลาออกจากวงการไปเป็นโฮมเลสกันเลยทีเดียวนะครับเฮ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นเลยเหรอวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของพระเอกหนุ่มสุดหล่อคนนี้กันครับโทโมยะ นางาเซะรักแรกของยุค 2000 จากหนุ่มสุดหล่อสู่คุณลุงสุดเซอร์สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะหลังจากทำประวัติของวงโทคิโอไปแล้วนะครับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ติดตามโทคิโออ่ะไม่รู้จักโทคิโอเท่าไหร่รู้จักแต่โทโมยะ นางาเซะคุณภาพของโทโมยะในฐานะของนักแสดงมากกว่านักร้องซึ่งเอาจริงก็ไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าละครแต่ละเรื่องของโทโมยะในยุค 2000 กลางๆนั้นก็เรียกว่าโด่งดังในบ้านเราจริงๆแถมก็ขึ้นปกนิตยสารยุคนั้นบ่อยๆนะเรียกว่าเป็นหนึ่งในรักแรกเดอะซีรีส์ของสาวๆหลายคนกันเลยทีเดียวนะครับโทโมยะ นางาเซะเกิดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 1978 นะครับปัจจุบันก็อายุ 46 ย่าง 47 นะครับเขาเกิดที่โยโกฮาม่านะเรียกว่าเป็นเด็กในเมืองเลยทีเดียวนะครับโดยครอบครัวของเขานั้นมีคุณพ่อที่ตอนนั้นทำอาชีพขายรถแต่ว่าในอดีตก็คือเป็นนักแข่งรถมาก่อนนะครับซึ่งโทโมยะบอกว่าพ่อเขาหน้าเหมือนจิมมี่เฮนดริกก็ไม่เห็นเหมือนเท่าไหร่นะแต่ว่าเรียกว่าโทโมยะนั้นหล่อได้พ่อเลยนะครับซึ่งชื่อของโทโมยะนั้นว่ากันว่าคุณพ่อของเขามาจากชื่อของนักกีฬายิงปืนที่เข้าแข่งในโอลิมปิกปีนั้นแต่จริงผมลองเช็คดูแล้วโอลิมปิกเนี่ยเขาแข่งปี 1976 นะแต่ว่าโทโมยะนั้นเกิดปี 1978 นะครับโทโมยะก็มีพี่สาวที่อายุมากกว่าเขา 5 ปีรักกันบ้างทะเลาะกันบ้างมาตลอดนะครับซึ่งโทโมยะนั้นก็เรียกว่าเติบโตมาเป็นแบบเด็กซนๆคนนึงอ่ะด้วยความที่คุณพ่อชอบรถนะครับก็เลยทำให้เด็กชายโทโมยะนั้นชอบรถมอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่เด็กแต่ว่าแม้กิจกรรมจะดูแมนๆแต่ว่าหน้าตาแล้วก็ทรงผมของเด็กชายโทโมยะในตอนนั้นกลับเหมือนผู้หญิงจนโดนคนเข้าใจผิดว่าเป็นเด็กผู้หญิงอยู่บ่อยๆนะครับโทโมยะนั้นเคยเล่าในรายการอย่างภาคภูมิใจว่าเขาเคยประสบอุบัติเหตุหลายครั้งตั้งแต่เด็กตอนอยู่ป .4 เนี่ยแขนหักไปแล้วมากกว่า4ครั้งนะครับหนักที่สุดคือมีครั้งหนึ่งเขาโดนหมาโดเบอร์แมนกัดจนบาดเจ็บสาหัสไปครั้งหนึ่งไปท้าสู้กับหมาสุดท้ายโดนกัดเละเลยนะครับแม้กิจกรรมหลายๆอย่างในวัยเด็กของเขานั้นจะมาจากคุณพ่อแต่ทว่าไม่นานนักครับคุณพ่อกับคุณแม่ของเขาก็หย่ากันแล้วก็โทโมยะกับพี่สาวนั้นก็ไปอยู่กับแม่นะครับโทโมยะก็เป็นเด็กที่รักกีฬามาตั้งแต่เด็กนะครับเขาอยู่ชมรมฟุตบอลโดยรับบทเป็นผู้รักษาประตูครับแต่ว่าก็เล่นได้ไม่นานครับเจอเตะกระดูกหักอีกแล้วครับนี่คือกระดูกหรือเต้าหู้นะทำไมมันบุบสลายง่ายดายขนาดนั้นนะครับนอกจากเตะฟุตบอลแล้วก็ชอบเล่นสเก็ตนะครับแล้วก็แน่นอนครับพอจะคาดเดากันได้ใช่ไหมครับเล่นสเก็ตแล้วก็ล้มจนกระดูกหักอีกแล้วครับแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็มีความฝันที่อยากจะเป็นโปรสเก็ตในอนาคตนะว่ากันว่าเด็กชายโทโมยะที่อยู่ชมรมฟุตบอลในตอนนั้นก็เรียกว่าป๊อปในหมู่สาวๆใช้ได้นะครับแต่ว่าพี่แกก็ทำตัวกากเรียนอยู่บ่อยครั้งนะครับโทโมยะเคยไม่ใส่กางเกงมาโรงเรียนอยู่ครั้งหนึ่งด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบแถมยังเคยก่อวีรกรรมแบบในมังงะยุคโชวะเลยไปแอบอยู่ในตู้ล็อกเกอร์เพื่อแอบดูสาวๆเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับแต่ว่าแม้จะดูป๊อปในหมู่ของสาวๆก็ไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จด้านความรักนะครับเพราะว่าความรักครั้งแรกของเขาก็คือตอนป .2 ครับเขาไปแอบรักสาวคนหนึ่งซึ่งโทโมยะนั้นใช้ความพยายามถึง5ครั้งในการสารภาพรักสาวคนนี้ตั้งแต่ป .2 มาจนถึงม .3 แต่สุดท้ายก็ไม่สมหวังนะครับสาวปฏิเสธรวด5ครั้งทำให้ความรักครั้งแรกนั้นจบลงไปตรงที่ต้องย้ายโรงเรียนแต่อย่างไรก็ตามครับโทโมยะก็เริ่มสนใจดนตรีตั้งแต่เด็กนะครับโดยเขาเป็นแฟนของวง Deep Purple แล้วก็หัดเล่นกีตาร์ด้วยตัวเองตั้งแต่ม .1 สำหรับเส้นทางดนตรีของเด็กชายเกรียนๆอย่างโทโมยะนั้นก็เริ่มต้นขึ้นคล้ายๆกับเด็กในยุคนั้นหลายๆคนครับนั่นก็คือพี่สาวแอบส่งใบสมัครไปที่ค่ายจอนนี่นั่นเองครับในตอนที่โทโมยะอยู่ป .6 แต่ว่าโทโมยะเนี่ยเรียกว่าเป็นเด็กฟ้าประทานเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าในปีนั้นเป็นปีที่ค่ายจอนนี่เนี่ยโด่งดังมากจากโชเนนไตแล้วก็ฮิคารุเกนจินะครับทำให้
เด็กๆจากทั่วประเทศเนี่ยส่งใบสมัครเข้ามาเยอะมากๆซึ่งเรื่องนี้คุณมัตสึโอกะมาซาฮิโร่นะครับมือกลองของวงโทคิโอนั้นออกมาเปิดเผยว่าในปีที่โทโมยะสมัครนั้นถือว่าเป็นปีที่พีคที่สุดของค่ายจอนนี่ทำให้มีใบสมัครส่งมามากที่สุดเป็นประวัติการณ์ครับมากถึง 1.5 ล้านฉบับจากทั่วประเทศนะครับและไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับเด็กชายโทโมยะผู้นี้คือผู้ที่ถูกเลือกเพียงหนึ่งเดียวจากจดหมาย 1.5 ล้านฉบับโอ้โหสุดยอดจริงๆซึ่งหลังจากที่เขาเข้ามาในค่ายจอนนี่แล้วโทโมยะก็ได้รับโอกาสในการเป็นนักเต้นแบ็กอัพให้กับวงดังอย่างโชเนนไตฮิคารุเกนจิแล้วก็รวมถึงสแมปด้วยนะครับแล้วเขาก็มีโอกาสได้ร่วมแจมกับวงโทคิโอในตอนนั้นที่ตั้งวงขึ้นมาใหม่ๆนะครับซึ่งเรื่องราวของโทคิโอเนี่ยผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนแล้วนะถ้าเกิดใครอยากจะเข้าใจมากขึ้นก็กลับไปดูคลิปนั้นกันได้นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วโทโมยะก็ได้เข้ามาอยู่ในวงโทคิโอเต็มตัวหลังจากนั้นในฐานะของนักร้องนำแล้วก็เล่นกีตาร์นะครับซึ่งว่ากันว่าโทโมยะนั้นหลงไหลกับเล่นกีตาร์มากจนไม่เคยหยุดซ้อมกีตาร์เลยแม้แต่วันเดียวและเรื่องราวของเขานั้นก็ดำเนินไปพร้อมกับวงโทคิโอครับเขาได้ออกงานขาวแดงครั้งแรกในปีที่เดบิวต์กับโทคิโอเลยในปี 1994 กับซิงเกิลแรกอย่าง Love You Only นั่นเองซึ่งในตอนนั้นจะเห็นว่าลุคของเขาไม่ได้หล่อเข้มเหมือนภาพจำของใครหลายๆคนนะแต่ลุคของเขาในตอนแรกดูเหมือนผู้หญิงมากกว่านะครับแล้วก็โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะอยู่ว่าเขาดูหน้าเหมือนแบบยุกิอุชิดะคือตอนแรกเพื่อนร่วมวงโทคิโอยังดูหล่อมากกว่าอีกครับแต่ว่าไปมาเขาก็ปรับลุคครับกลายเป็นหล่อเข้มมากขึ้นซึ่งหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับเขาในฐานะของนักแสดงมากกว่านักร้องก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าก่อนที่เขาจะเดบิวต์กับโทคิโอนั้นเขาเดบิวต์ในฐานะนักแสดงมาก่อนด้วยซ้ำครับในปี 1993 จากเรื่องทวินเคียวชินะครับเล่นเป็นเด็กในห้องเป็นบทที่อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ว่าหลังจากนั้นก็มารับบทหลักครั้งแรกในปี 1995 จากเรื่องคาเคโอจิโนะซูซูเมะนะครับก็เป็นช่วงหลังจากเดบิวต์ในฐานะของโทคิโอได้เพียงปีเดียวเท่านั้นก่อนที่เขาจะมาเล่นหนังและก็ละครเยอะๆก็ราวๆปี 1998 เป็นต้นมาครับโดยเริ่มจากเรื่อง Days ในปี 1998 และในช่วงต้นยุค 2000 ครับหลังจากที่เขาอายุ 20 เขาก็ได้เริ่มเล่นละครหลายๆเรื่องนะครับหลายๆคนน่าจะได้เห็นโทโมยะเป็นครั้งแรกจากซีรีส์เก่าๆอย่างอิเคโบกุโร่เวสเกตพาร์คนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ยังมีให้ดูใน Netflix นะครับโดยเรื่องแรกที่มาฉายในบ้านเรานะช่อง ITV ก็น่าจะเป็นเรื่องปมปริศนานะครับหรือว่า Ring Saichucho ซึ่งเป็นเรื่องแนวสยองขวัญคือจำเรื่องไม่ค่อยได้แล้วแต่จำได้ว่าดูตอนเด็กๆก็แอบกลัวนิดนึงนะแล้วก็ยังอยู่มัธยมมันฉายค่อนข้างดึกด้วยแต่เรื่องที่ทำให้เขาเปรี้ยงปร้างเป็นที่รู้จักในบ้านเราจริงๆก็น่าจะหนีไม่พ้นเรื่อง My Husband หรือว่า Superstar ถามหารักนะครับซึ่งละครภาคแรกนั้นฉายที่ญี่ปุ่นในปี 2001จำไม่ได้ว่าฉายในไทยปีไหนถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นราวๆปี 2003 นะมั้งครับซึ่งโทโมยะนั้นรับบทเป็นยูอิจิโร่ซากุระบะนะครับนักร้องชื่อดังที่ในชีวิตจริงเขากำลังจะแต่งงานกับหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งเรื่องราวก็เลยวุ่นวายไปกับการพยายามปกปิดความลับแล้วก็การพิสูจน์ตัวเองต่อครอบครัวผู้หญิงนะครับเรื่องนี้เรียกว่าได้รับความนิยมมากในยุคนั้นแล้วก็เพลงประกอบอย่างฮาบุราชิเพลงนี้ก็นับว่าฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองด้วยเช่นกันนะครับนางเอกผู้ล่วงลับอย่างคุณยูโกะทาเคอุจิก็คือสดใสสุดๆและด้วยความนิยมของมันครับก็เลยมีการประกาศทำจะเรียกว่ายังไงดีล่ะภาค 2 ก็ไม่เชิงนะเรียกว่าเวอร์ชั่นใหม่ก็แล้วกันนะครับในปี 2003 เรียกว่าจบภาคแรกไปแค่แป๊บเดียวภาคปี 2003 ก็ออกฉายที่ญี่ปุ่นซึ่งน่าจะเป็นปีเดียวกับที่ภาคแรกฉายในไทยด้วยนะคิดว่าประมาณนั้นนะครับแต่ภาค 2003 เนี่ยโดนด่าเยอะกว่าชมนะครับเพราะว่ามันคือเรื่องราวที่คล้ายๆเดิมเลยแต่ว่าเหมือนรีเซ็ตใหม่พระเอกคนเดิมชื่อเดิมบทเป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนนางเอกนะครับเหมือนแบบเป็นโลกคู่ขนานกับภาคแรกอะไรแบบนั้นแล้วนางเอกในปี 2003 อย่างคุณโนริโกะซากาอิคือเธอสวยแหละแต่ว่าคืออาจจะไม่ได้น่ารักน่าจดจำเท่าคุณยูโกะในยุคนั้นนะแถมคนก็อินกับภาคแรกไปแล้วครับอินความรักของภาคแรกไปแล้วไงก็เลยไม่ค่อยอินกับภาค 2 เท่าไหร่ให้ความรู้สึกเหมือนกับดูพระเอกไปแอบมีชู้อยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะข้อดีที่ผมพอจะจำได้เพียงอย่างเดียวของภาค 2 ก็คือเพลงก็ยังคงเพราะดีเหมือนเดิมนะครับและแน่นอนว่าพระเอกก็ยังคงหล่อเหมือนเดิมเช่นกันซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายของโทโมยะที่ได้ฉายในช่อง ITV บ้านเรานะมีแค่3เรื่องนี้เท่านั้นนะครับอาจจะไปจำเขาได้อีกครั้งจากเรื่อง
My Boss My Hero ที่ตลกน้ำตาไหลนะครับรวมถึงในยุคเดียวกันก็มี Tiger and Dragon แล้วก็อุตาฮิเมะนะครับซึ่งมาช่วงใกล้ๆกันน่าจะเป็นยุคที่ดู DVD โมซับไทยกันเนาะซึ่งก็ผิดลิขสิทธิ์แหละนะครับเอาจริงเรื่องที่โทโมยะเล่นแล้วเรารู้จักกันก็ไม่ได้มีเยอะมากนะคือที่ออกในฟรีทีวีไทยก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนกับพวกทาคุยะคิมุระยูทากะนาเคโนะอุจิหรือว่าโซริมาจิทาคาชินะครับแต่ว่าด้วยความหล่อแบบวัวตายควายล้มของพี่แกก็เลยทำให้สาวๆหนุ่มๆยุค 2000 เนี่ยจดจำเขาได้เป็นอย่างดีซึ่งจริงๆเขาก็เล่นหนังด้วยหลายเรื่องนะครับอย่างเรื่องเดบิวต์ของเขาเรื่องโซที่เล่นกับดาราเกาหลีทั้งเรื่องเลยในปี 2011 ก็ทำให้เขาได้รับรางวัลดาราหน้าใหม่ด้วยนะครับโอเคตัดภาพกลับมาที่เรื่องของดนตรีครับระหว่างการออกผลงานกับโทคิโอะโทโมยะก็เรียกว่ามีโปรเจกต์เดี่ยวหลากหลายนะครับโดยโปรเจกต์เดี่ยวแรกของเขาก็คือการคัฟเวอร์เพลง Eternal Flame ของวง The Bangles นะครับคัฟเวอร์เป็นภาษาญี่ปุ่นนะออกมาในปี 1997 และถึงแม้หลายๆคนอาจจะมองโทคิโอะว่าเป็นหนึ่งในบอยแบนด์ของจอห์นนี่แต่จริงๆแล้วโทโมยะเองเขาก็มีความสามารถในทางดนตรีนะครับเขาเขียนเพลงเองหลายเพลงแล้วก็ได้รับคำชมจากคุณเคซุเกะคุวาตะนะครับฟรอนต์แมนแห่งวงซาซันออลสตาร์มากๆแต่ความสามารถทางดนตรีของเขาก็เรียกว่าไม่ค่อยได้ถูกรับรู้โดยคนทั่วไปเท่าไหร่เราก็ไปเน้นที่หน้าตาความหล่อเหลาของเขาซะมากกว่านะครับสำหรับเรื่องความรักครับโทโมยะก็เป็นข่าวหนักๆกับ2 คนนะคนแรกก็คืออายุมิฮามาสกินะครับซึ่งมีข่าวเดทกันตั้งแต่ปี 2001 แล้วก็เคยมีรูปที่แบบไปสักคู่กันอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็เลิกกันในปี 2007 นะครับกับอีกคนนึงที่เป็นข่าวหนักมากก็คือไอบุซากิดาราระดับนางเอกอีกคนในยุคนั้นนะแต่ว่าสุดท้ายก็เลิกกันไปนะครับซึ่งหลังจากวิบากกรรมของวงโทคิโอะเกิดขึ้นนะในยุคนั้นจนมีสมาชิกออกไป1 คนนะครับหลังจากนั้นไม่นานครับในปี 2020 โทโมยะนั้นก็ประกาศช็อกวงการด้วยการขอลาออกจากวงโทคิโอะขอลาออกจากค่ายจอห์นนี่ยังไม่พอครับตัดสินใจรีไทร์ตัวเองออกจากวงการบันเทิงไปเลยโดยในตอนนั้นเขาประกาศชัดเลยนะครับว่าเฮ้ยที่ออกเนี่ยไม่ได้จะไปร่วมกับค่ายอื่นนะแต่ว่าอยากจะทำงานในรูปแบบใหม่แทนและนั่นก็คือครั้งสุดท้ายที่เราได้เห็นเขาในสื่อกระแสหลักของญี่ปุ่นนะครับแล้วเขาออกจากวงการบันเทิงไปทำอะไรล่ะเอาจริงในช่วงนั้นน่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งผมไม่รู้ว่าได้ข่าวหรือได้ยินมาจากไหนคือได้ยินข่าวว่าเขาออกจากวงการไปเป็นโฮมเลดอ่ะผมก็งงว่าฮะโฮมเลดเลยเหรอแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ผมว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแม้เขาจะออกจากวงการไปแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ละทิ้งดนตรีไปไหนนะครับเขาได้ตั้งวงร่วมกับคุณโคทาโร่คุโอตะที่เคยร่วมงานกันตอนที่ทำเบื้องหลังให้กับโทคิโอะนะมีวงชื่อว่าวง Code Talker นะครับแล้วก็ออกอัลบั้มแรกในชื่อเดียวกันเนี่ยออกมาแต่ว่าก็คือทำแบบอินดี้ทำเองขายเองนะครับก็เหมือนจากที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับแมสตอนนี้ก็กลับมาเป็นวงดนตรีระดับสมัครเล่นวงอินดี้อีกครั้งเราจะไม่ได้เห็น MV หรือว่าผลงานอะไรของวงใหม่เขาออกมาเลยนะครับแต่ว่าจะได้เห็นจากภาพที่แฟนๆไปถ่ายมาจากที่เขาเล่นสดเท่านั้นและด้วยภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไปครับตอนนี้เขาก็เป็นเหมือนแบบแนวลุงๆหน่อยเซอร์เพื่อชีวิตหน่อยนะครับพี่น้องนอกจากนี้ก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เขาทุ่มชีวิตให้นั่นก็คือความฝันในวัยเด็กของเขาอย่างการเป็นนักแข่งรถครับในตอนนี้เขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับมอเตอร์ไซค์แล้วก็อัปเดตเรื่องราวของชีวิตของเขาซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวของการแข่งในสนามครับให้กับผู้คนผ่านทาง IG ส่วนตัวของเขาซึ่งเปิดหลังจากออกจากค่ายจอห์นนี่นะครับซึ่งปัจจุบันก็มีผู้ติดตามอยู่ราวๆ2 ล้านคนแล้วโทโมยะนั้นเคยแข่งชนะแล้วก็แอบน้อยใจที่เฮ้ยไม่เห็นมีสื่อไหนมาทำข่าวที่เขาชนะเลยเขาก็เลยตัดสินใจทำข่าวรายงานข่าวตัวเองมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเรียกว่าอินดี้สุดๆไปเลยนอกเหนือจากนั้นครับเราก็จะได้เห็นงานอดิเรกต่างๆของเขาอย่างเช่นการตกปลาเล่นกับแมวอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับใน IG ของเขาสำหรับเรื่องความรักหลังจากช่วงที่ออกจากค่ายจอห์นนี่ก็มีข่าวว่าเขาคบกับสาวนอกวงการวัย20แล้วก็มีข่าวว่าจะแต่งงานกันหลังจากที่ออกจากวงการบันเทิงนะครับแต่ว่าก็มีข่าวว่าเลิกกันหลังจากนั้นนะไปไม่ถึงขั้นแต่งงานแต่อย่างใดนะครับส่วนความรักในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีข่าวอะไรออกมาอีกเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงแล้วเนาะซึ่งหลังจากโทคิโอะยุบวงไปครับโทโมยะก็ถูกสื่อนั้นบุกไปถามอีกครั้งในงานแข่งรถของเขาที่ปกติสื่อนั้นไม่เคยสนใจนั่นแหละแน่นอนว่าสื่อนั้นต้องการจะบุกไปถามเรื่องโทคิโอะนะครับแต่ว่าโทโมยะนั้นก็ตอบกับสื่อไปว่าผมไม่ชอบพูดถึงเรื่องของคนอื่นก่อนที่หลังจากนั้นก็จะโม้เรื่องมอไซค์โม้เรื่องนี้เขาแข่งชนะไปยาวเลยครับเรียกว่าสื่อนั้นก็ไม่ได้คำตอบที่ต้องการหรอกนะจากอดีตไอดอลหนุ่มหล่อชื่อดังที่สาวๆหลงรักครับปัจจุบันเขามีรูปลักษณ์ที่อาจจะเปลี่ยนไปจนใครหลายๆคนนั้นอาจจะตกใจจากที่เคยเป็นไอดอลที่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตระดับสเตเดียมปัจจุบันเขากลับมาเป็นนักดนตรีอินดี้สมัครเล่นอีกครั้งจากงานถ่ายแบบบนนิตยสารปัจจุบันเขาก็ถ่ายรูปตกปลาขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นชีวิตที่หลายๆคนอาจจะงงในการตัดสินใจของเขานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือแม้เวทีของเขาจะเล็กลงแต่สิ่งหนึ่งที่มันกว้างขึ้นก็คือรอยยิ้มอย่างมีความสุขของเขานั่นเอง
เพราะว่านี่อาจจะเป็นชีวิตที่โทโมยะนางาเซะไอ้หนูแสนซนคนนั้นเฝ้าฝันมาตลอดก็เป็นได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องอะไรพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกดสมัครสมาชิกกดแจ้งเตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้เพลงฮิโตริโบจิโนะฮาบุราชิของเขานั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าฉันรู้ตัวดีว่าไม่ใช่คนเก่งในเรื่องความสัมพันธ์แม้แต่ตอนนี้ก็ยังพูดเล่นให้ใครหัวเราะไม่เป็นเลยแปรงสีฟันนั้นยังคงวางอยู่คู่กันหน้ากระจกเหมือนเดิมฉันยังคงรอเธอด้วยความเชื่อมั่นว่าเธอจะกลับมาแต่ทำไมกันนะถึงมีแต่แปรงสีฟันของฉันเท่านั้นที่ค่อยๆเสื่อมสภาพลงสำหรับวันนี้จากกันไปเลยก็แล้วกันครับบายบายฮาบุราชิอาอิโทโมโยนิあの日の涙が光に変わる時やんですか Summer Snow 季節を越えてまた出会